สวัสดีครับนิสาธิตครับผมการทำปุ่มควบคุมเพลงนะครับอย่างนี้นะครับกด play นะครับผมแล้วลองกด pause นะครับแล้วก็พอ play ใหม่นะฮะคือ pause คือหยุดชั่วคราวแล้วก็กดหยุดเห็นไหมครับแล้วก็กด play นะฮะหยุดชั่วคราวนะครับปล่อยเล่นต่อหยุดนะครับหรือไม่ก็ play ต่อทีนะครับลองดูกันนะครับขั้นแรกครับก็คือการแทรกนะครับตัวเพลงเข้ามาก่อนนะครับออดิโอจากเครื่องของเราผมก็ลองดึงขึ้นมาสัก1เพลงนะครับอันนี้ผมก็ลองเลือกที่เพลงที่มีจังหวะเร็วนิดนึงนะครับเพื่อจะได้สอดคล้องกับตัวแอนิเมชันนะครับที่เราเอามาใช้นะครับผมเราได้เพลงมาแล้ว1อันนะครับจากเพลงนี้นะครับผมเราก็มาที่แถบเครื่องมือภาพเคลื่อนไหวแอนิเมชันนะครับมาที่เครื่องมือเพิ่มนะครับภาพเคลื่อนไหวนะครับแล้วก็จะมีปุ่มเห็นไหมฮะ play pause stop อยู่แล้วนะครับผมเราเปิดไปหน้าต่างขึ้นมานิดนึงจะได้เห็นข้างๆนี้นะครับว่ามีอะไรบ้างตอนนี้พอแทรกเพลงก็จะมี1บรรทัดเนาะเราก็มาแทรกครับplay อีกอันนึงนะครับ pause อันนึงนะครับแล้วก็ stop อันนึงนะครับก็จะมีทั้งหมด4บรรทัดนี้นะครับเสร็จแล้วก็มาถึงขั้นตอนการทำตัวปุ่มนะครับเราก็แทรกนะครับตัวปุ่มซึ่งเราอาจจะเป็นปุ่มสี่เหลี่ยมปุ่มวงกลมก็ได้นะครับผมมีปุ่มที่1นะครับปุ่มที่2ปุ่มที่3นะครับปึ๊บทีนี้เพื่อความไม่ให้เรางงนะฮะตอนแรกผมใส่ตัวเลขเข้าไปก่อนนะครับในแต่ละช่องเลยครับผมเสร็จแล้วเราก็บอกว่าถ้าปุ่ม play นะครับเราไปที่ animation นะครับผมจะเจอคำว่า trigger นะครับเล่นเมื่อคลิกนะฮะแล้วก็บอกว่าเป็นคลิกนะฮะเราเรียงตามดับอยู่แล้วก็เป็นตัวที่1อย่างเงี้ยนะครับหรือถ้าเกิดเป็นเวอร์ชันเก่านะครับก็จะเป็นคลิกที่ตรงด้านหลังเขานะครับ timing trigger นะครับเล่นเมื่อคลิกนะฮะเราก็เลือกได้ว่าเป็นเบอร์2นะฮะแล้วก็สุดท้ายตอนหยุดก็คลิกตัวหยุดนะครับ trigger เล่นเมื่อคลิกอันสุดท้ายนะครับปึ๊บแค่นี้เองครับผมถ้าเกิดทำให้มีลูกเล่นต่อนิดนึงเราก็ใส่ตัวลำโพงเข้าไปอย่างนี้เป็นต้นนะครับจะได้เห็นว่ามีวงกลมออกมานะครับผมใช้เครื่องมือซูมนะฮะเข้าออกนะครับโปรชิงแล้วก็สั่งให้ Effect Option นะครับโตขึ้นแค่สัก110ก็พอนะฮะแล้วก็ Auto Reverse นะครับตัวนี้เราไปเล่นไว้ใต้ตัว Play นะครับที่เป็นกับก่อนหน้านี้แค่นี้เองครับผมลองดูนะฮะปุ๊บเห็นไหมฮะนี่ก็สั่นเห็นไหมครับหยุดนะฮะแล้วก็เพลย์ใหม่แล้วก็สต็อปครับผมแค่นี้ครับผมฮะเวิร์กนะครับผมลองดูนะครับ